คุณผู้ชมครับจากเรื่องราวระหว่างทางด้านจีนญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกานั้นไปดูเรื่องราวของเกาหลีเหนือกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือระบุนะครับว่าสถานการณ์ทางภูมิศาสตร์ที่ไร้เสถียรภาพรอบประเทศของเขานั้นหมายความว่าตอนนี้คือเวลาที่จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการทำสงครามให้มากเท่าที่สุดเท่าที่เคยมีมาความเห็นดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่คิมจองอึนนั้นไปตรวจเยี่ยมวิทยาลัยทางทหารของประเทศนะครับโดยคิมจองอึนนั้นให้คำแนะนำนะครับนักวิทยาลัยการเมืองและการทหารที่เขาตั้งชื่อเนี่ยนะครับตามชื่อของบิดานะครับก็คือวิทยาลัยนี้ชื่อว่าคิมจองอิลนะครับซึ่งก็บอกว่าเกาหลีเหนือนั้นกำลังยกระดับการพัฒนาอาวุธอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาภายใต้การดูแลของคิมจองอึนและก็ได้สารสัมพันธ์ใกล้ชิดด้านการทหารการเมืองกับรัสเซียท่ามกลางคำกล่าวหาว่าพวกเขาให้การช่วยเหลือรัสเซียในการทำสงครามกับยูเครนซึ่งทางด้านคิมจองอึนนั้นเน้นย้ำว่าถ้าศัตรูเลือกที่จะเผชิญหน้าทางทหารกับเกาหลีเหนือนะครับซึ่งเกาหลีเหนือนั้นก็พร้อมในการที่จะดำเนินการในการที่จะทำให้ศัตรูนั้นถึงแก่ความตายโดยไม่ลังเลใดๆด้วยการระดมทุกวิธีทางสำหรับการใช้วิธีการตอบโต้นะครับโดยบอกว่าเขารางของความซับซ้อนของสถานการณ์ระหว่างประเทศและสถานการณ์ความไม่เสถียรนั้นและก็ความไม่แน่นอนด้านการทหารและการเมืองรอบๆเกาหลีเหนือซึ่งเวลานี้เกาหลีเหนือนั้นต้องเตรียมความพร้อมอย่างละเอียดถี่ถ้วนเท่าที่เคยมีมาสำหรับการทำสงครามนะครับก่อนหน้านี้ในช่วงต้นเดือนเมษายนนั้นคิมจองอึนก็มีการกำกับดูแลการยิงทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกพิสัยปานกลางของประเทศด้วยนะครับซึ่งเป็นการใช้เชื้อเพลิงแข็งโดยที่นักวิเคราะห์บอกว่ามันจะช่วยเพิ่มศักยภาพของเกาหลีเหนือในการใช้ขีปนาวุธให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเชื้อเพลิงเหลวในปัจจุบันซึ่งเกาหลีเหนือกล่าวหาว่าสหรัฐและเกาหลีใต้นั้นกำลังยั่วยุสร้างความตึงเครียดด้านการทหารในภูมิภาคครับจากเกาหลีเหนือนะคะไปที่เกาหลีใต้กันหน่อยนะคะนับตั้งแต่ที่มีการเลือกตั้งสภาแห่งชาตินะคะแล้วก็ปรากฏว่าผลคะแนนที่ออกมาเนี่ยคือพรรคพลังประชาชนซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลได้รับการเลือกตั้งเพียงแค่90ที่นั่งเท่านั้นขณะที่ทางด้านของฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาธิปไตยนำโดยผู้นำฝ่ายค้านคืออีแจมยองนะคะได้รับเลือกตั้ง161ที่นั่งและพอไปรวมกับเสียงของพรรคฝ่ายค้านที่เป็นพรรคเล็กกลายเป็นว่าฝ่ายค้านครองเสียงข้างมากกว่า175ที่นั่งด้วยกันประเด็นเรื่องนี้นะคะทำให้ผู้นำเกาหลีใต้อย่างยุนซอกยอนออกมาพูดถึงเรื่องของผลการเลือกตั้งว่ารัฐบาลเคารพการตัดสินใจของประชาชนแล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะเดินหน้านโยบายปฏิรูปตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มีเสถียรภาพแต่ว่ามีการรายงานเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่มีผลการเลือกตั้งสภาแห่งชาติออกมาแบบนี้นายกรัฐมนตรีฮันด็อกซูแล้วก็เจ้าหน้าที่อีก3คนในรัฐบาลยื่นใบลาออกต่อผู้นำเกาหลีใต้ทันทีเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้งในครั้งนี้และผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำค่ะว่าการทำงานของรัฐบาลน่าจะต้องอยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะคะเพราะว่าปัจจัยหลักในการลงคะแนนเสียงของประชาชนชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขามองว่าวันนี้รัฐบาลไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องของสวัสดิการสังคมเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องแล้วก็คอร์รัปชันด้วยนะคะส่วนผู้นำของเกาหลีใต้อย่างยุนซอกยอนนั้นก็จะมีอีกวาระเพียงแค่สมัยเดียวนะคะจะครบวาระก็คือปี2570ค่ะครับคือเอาง่ายๆนะครับการเลือกตั้งที่ว่าเนี่ยก็คือการเลือกตั้งสสนั่นแหละนะครับของทางด้านเกาหลีใต้เขาการเลือกตั้งสสของเขานั้นก็มีทั้งในส่วนของสสเขตและก็สสบัญชีรายชื่อนะฮะเขตของเขาเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย254ที่นั่งนะฮะส่วนอีก46ที่นั่งนั้นเนี่ยบัญชีรายชื่อปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยครองเสียงข้างมากในสภานะแม้ว่าจะไม่ถึง200ที่ไม่ถึง200ที่นั่งก็ตามแต่มีทั้งหมดเนี่ยกว่า170ที่นั่งคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ายุนซอกยอนนั้นน่าจะลำบากในการบริหารงานในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เพราะจะผ่านกฎหมายต่างๆนั้นเนี่ยน่าจะทำได้ยากแล้วนะครับนี่คือเรื่องของการเมืองในเกาหลีใต้นะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ไปดูที่เนปาลกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับที่เนปาลนั้นเกิดการประท้วงขึ้นนะฮะการประท้วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจก็ไปใช้แก๊สน้ำตาเข้าสลายการประท้วงนะครับซึ่งลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกห้ามเนี่ยนะครับคือชาวเนปาลนั้นเนี่ยที่ออกมาประท้วงเนี่ยคุณผู้ชมจุดประสงค์เขาต้องการเรียกร้องให้มีการรื้อฟื้นระบอบกษัตริย์กลับมาใช้ขึ้นใหม่นะฮะคุณผู้ชมก็คือเขาอยากให้ระบบกษัตริย์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นในเนปาลอีกครั้งหนึ่งประเทศเนปาลซึ่งประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูนั้นเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบสาธารณรัฐมาตั้งแต่ปี 2008 ในเวลานั้นรัฐสภาได้ลงมติให้ยกเลิกสถาบันกษัตริย์ครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองของรัฐบาลในครั้งนั้นเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงสันติภาพที่กินเวลานานนับ
10 ปีเพื่อยุติสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศและทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 16,000 คนการชุมนุมประท้วงที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองจัดโดยกลุ่มชาตินิยมฮินดูและระบอบกษัตริย์พรรคเนี่ยครับพรรครัฐสตรียาประชาตันตราซึ่งปัจจุบันก่อตัวเป็นพรรคที่ใหญ่เป็นอันดับ 5 ในรัฐสภาโมฮันเศรษฐาโฆษกพรรคสรุปข้อเรียกร้องของพรรคนั่นก็คือการรื้อฟื้นสถาบันกษัตริย์รัฐฮินดูและการยกเลิกระบอบสหพันธรัฐนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยพรรคนี้เนี่ยครับได้ให้คะแนนสำนักนายกรัฐมนตรีเนปาล 40 คะแนนพร้อมนำเสนอบันทึกข้อตกลงฉบับสมบูรณ์ซึ่งพวกเขายังได้แถลงประเด็นชี้ขาดเพิ่มเติมด้วยอีกทั้งยังเรียกร้องให้มีการต่อต้านคอร์รัปชันและการดำเนินมาตรการเพื่อให้เกิดธรรมาภิบาลสมเด็จพระราชาธิบดีชยาเนนทระกษัตริย์องค์สุดท้ายของเนปาลเสด็จขึ้นครองราชย์ครั้งที่ 2 เมื่อปี 2001 จนถึงขณะนี้ทรงยังไม่แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศรวมถึงการเรียกร้องให้มีการนำสถาบันกษัตริย์กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะคือเลิกใช้กันไปตั้งแต่เมื่อปี 2008 ตอนนี้เรียกร้องกลับมาให้ประเทศนั้นเนี่ยมีระบอบกษัตริย์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเนปาลครับคุณผู้ชมนะคะไปที่เปรูกันหน่อยนะคะประเด็นเรื่องของเงินฝากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นประเด็นสำหรับประธานาธิบดีของเปรูก็คือประธานาธิบดีดีนาโบลูอาเต้ทั้งเรื่องของทรัพย์สินนะคะที่อาจจะได้มาก่อนเข้ารับตำแหน่งหรือแม้กระทั่งการที่ไม่ได้แจกแจงที่มาของทรัพย์สินกลายเป็นประเด็นสำคัญเนื่องจากว่าอัยการสูงสุดของเปรูเนี่ยออกแถลงการอย่างเช่นกรณีเรื่องของนาฬิกาโรเล็กซ์3 เรือนนี้นะคะแล้วก็จะมีสร้อยข้อมือคาเทียซึ่งทางด้านของผู้นำเปรูเนี่ยเคยบอกว่าเธอเองเนี่ยเป็นเรื่องของการไม่เจตนาเพราะเธอไปยืมข้าวของทรัพย์สินตรงนี้มาจากพันธมิตรการเมืองที่ชื่อว่านายฟริเบนโดออสกริมาคนนี้เป็นผู้ว่าราชการภูมิภาคกายูคุโซนะคะการยึดทรัพย์สินทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านของวิลเฟรโดออสกริมาเนี่ยเดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวนแล้วก็บอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้การกระทำหรือว่าการยึดทรัพย์สินของอัยการสูงสุดนั้นเป็นการกระทำที่ใช้อำนาจยึดทรัพย์โดยที่ไม่มีหมายศาลก็ทำให้เกิดกรณีว่าอาจจะเกิดความเสี่ยงว่าเครื่องประดับทั้งหมดนี้ซึ่งเป็นของเขาเองเนี่ยอาจจะสูญหายไปได้แต่ประเด็นทั้งเรื่องของความคลางแคลงใจของผู้นำของเปรูเนี่ยทำให้ผลสำรวจในวันนี้ประชาชนคิดเห็นว่าความนิยมที่มีต่อผู้นำหญิงคนนี้อยู่เพียงแค่ประมาณ 10% เท่านั้นแล้วก็อัยการเองเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมั่นเต็มร้อยนะคะถึงแหล่งที่มาของทรัพย์สินว่าจริงๆแล้วทรัพย์สินที่อัยการไปยึดมานี้เนี่ยเป็นของเธอหรือว่าเป็นของเพื่อนเธอหรือไม่แต่อย่างใดค่ะครับคุณผู้ชมครับพาไปดูโครงการใหญ่ของกัมพูชากันหน่อยนะครับล่าสุดนั้นผู้นำกัมพูชานั้นเนี่ยครับกำลังจะเดินหน้าโครงการขุดคลองมูลค่า 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับคลองฟูนันเตโชเป็นโครงการโครงสร้างพื้นฐานล่าสุดที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนในกัมพูชาที่ได้รับการลงทุนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐในฐานะหนึ่งในพันธมิตรระดับภูมิภาคที่ใกล้ชิดที่สุดของจีนในสมัยอดีตของผู้นำสมเด็จฮุนเซนนะครับคลองที่ว่านั้นวางแผนเอาไว้ว่าได้สร้างความวิตกกังวลในหมู่นักวิชาการของเวียดนามที่ระบุว่าคลองดังกล่าวอาจอำนวยความสะดวกในการเดินทางแก่เรือรบของจีนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามมากยิ่งขึ้นคุณมาเน็ตนั้นปฏิเสธข้อกังวลเหล่านั้นระหว่างการกล่าวปราศัยที่จังหวัดตาแก้วโดยระบุว่าเส้นทางน้ำระยะทาง180 กิโลเมตรที่เสนอไว้นั้นจะตัดออกทะเลผ่านจังหวัดแกบนะครับคลองดังกล่าวเป็นโครงการประวัติศาสตร์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนของชาวกัมพูชานั่นคือสิ่งที่คุณมาเน็ตนั้นให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่กัมพูชาบอกว่าการก่อสร้างคลองฟูนันเตโชนั้นจะเริ่มขึ้นในปลายปีนี้ด้วยเงินทุนจากจีนแต่รายละเอียดของโครงการนั้นยังไม่สมบูรณ์คลองที่มีความกว้าง100 เมตรและลึก5 เมตร 40 เซนติเมตรนะครับจะเชื่อมกรุงพนมเปญเข้ากับท่าเรือของกัมพูชาในอ่าวไทยโดยเลี่ยงเส้นทางเดิมของเวียดนามคุณมาเน็ตนั้นปฏิเสธรายงานของสื่อที่อ้างนักวิจัย2 คนจากสถาบันที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเวียดนามซึ่งระบุว่าคลองดังกล่าวจะเปิดทางให้เรือรบของจีนเดินทางเข้าใกล้ชายแดนของเวียดนามได้ซึ่งก็บอกว่าเราจะไม่อนุญาตให้ประเทศใดใช้ประเทศของเรานั้นเป็นฐานต่อต้านประเทศอื่นฐานทัพทางทหารยิ่งต้องไม่พูดถึงนะครับนี่คือคุณมาเน็ตยืนยันนะครับว่าไม่สามารถที่จะใช้เนี่ยนะครับคลองเหล่านี้ในการใช้ทางด้านการทหารและเสริมด้วยว่าคลองนั้นตื้นเกินไปสำหรับเรือรบนะครับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็บอกว่าคลองแห่งนี้จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนหลายล้านคนคุณมาเน็ตนั้นยังอ้างอีกว่าคลองที่คาดว่าจะไหลจากแม่น้ำบาสักที่เป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงจะไม่ส่งผลกระทบต่อการไหลของน้ำในแม่น้ำสำหรับแม่น้ำโขงสายหลักที่จะทำการประมงช่วยเหลือเลี้ยงคนหลายล้านคนในภูมิภาคคุณมาเน็ตนั้นเนี่ยครับก็ซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าบิดาของเขาอย่างสมเด็จฮุนเซนนั้นได้เป็นผู้น
ตำแหน่งประธานสภาสูงก็เพิกเฉยต่อรายงานวิพากษ์วิจารณ์โครงการขุดคลองในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันแต่ว่าเมื่อเดือนธันวาคมนั้นเรือรบของจีน2 ลำเยือนฐานทัพกัมพูชาเป็นครั้งแรกซึ่งสหรัฐกลัวมานานแล้วว่าฐานทัพดังกล่าวนั้นจะช่วยเพิ่มอิทธิพลของจีนในอ่าวไทยด้วยเจ้าหน้าที่กัมพูชาปฏิเสธซ้ำหลายหนเกี่ยวกับฐานทัพดังกล่าวนะครับคือฐานทัพเรือเรียบนั่นเองที่อยู่ใกล้เมืองศรีหนุวิวว่าไม่ได้มีไว้เพื่อให้มหาอำนาจต่างชาตินั้นใช้งานเพื่อที่จะคานอำนาจกับมหาอำนาจอื่นใดในภูมิภาคครับส่วนที่เวียดนามนะคะมีอีกหนึ่งคดีใหญ่นะคะแล้วก็ได้รับความสนใจในสังคมเวียดนามเนื่องจากว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการในการปราบปรามการทุจริตนะคะศาลที่เวียดนามเนี่ยมีการพิพากษาให้นางเจียงมีลันประธานบริษัทวันตินฟ้านรับโทษประหารชีวิตจากฐานความผิดช่อโกงแล้วก็ยักยอกเงินจากธนาคารไส้ง่อนคอมมิชชั่นแบงก์นะคะด้วยการหลอกลวงให้มีการลงทุนตลอดระยะเวลากว่า10 ปีด้วยกันความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยกว่า400,000ถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยเนี่ยกว่าเกือบ500,000 ล้านบาทแล้วก็มีผู้ที่เสียหายมากกว่า 40,000 คนด้วยกันนะคะคดีนี้นอกจากเธอคนนี้ยังมีจำเลยร่วมอีก85 คนมีทั้งอดีตเจ้าหน้าที่รัฐอดีตผู้บริหารธนาคารแล้วก็อดีตเจ้าหน้าที่จากองค์กรหลายแห่งในภาคเอกชนด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่เวียดนามค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ